มีน้ำซึมๆแปลว่าน้ำหวานนั้นเกือบพร้อมแต่ถ้ายังไม่พร้อมนะคะให้เอาโคลนพอกปิดเอาไว้ก่อนส่วนที่พร้อมแล้วจะมีน้ำหวานไหลออกมาเลยโอ้ยจะกินอะไรต้องดมก่อนนะคะน้ำตาลจากสดนี่มันแบบหอมมากแล้วมีรสชาติแบบขิงนิดนึงนะคะแล้วก็มีกลิ่นมีความเป็นขิงนิดนึงคือสดชื่นบางกระเจ้าใกล้เพียงแค่แม่น้ำเจ้าพระยากันแต่ปอดของกรุงเทพแห่งนี้กลับดูเหมือนไกลจากป่าคอนกรีตมากเหลือเกินไหมคะแท้จริงแล้วพื้นที่สีเขียวเกือบ 12,000 ไร่ของบางกระเจ้าเป็นเครื่องฟอกอากาศให้กับมนุษย์เมืองดีๆนี่เองค่ะเพราะว่าต้นไม้ที่นี่สามารถดูดซับอากาศเสียและคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากถึง6 ตันต่อปีและคืนอากาศดีผลิตออกซิเจนได้มากถึง6 ล้านตันต่อวันชุมชนเก่าแก่บนโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาที่ล้อมเกือบรอบแผ่นดินจนเกือบเป็นเกาะนี้ค่ะกลายเป็นที่นิยมของการท่องเที่ยววิถีธรรมชาติที่ดังระดับโลกนะคะแต่ก็เหมือนเป็นดาบสองคมค่ะเพราะว่ากลายเป็นเป้าล่อการจับจองของนักลงทุนไปด้วยในขณะเดียวกันนักอนุรักษ์ธรรมชาติกลุ่มลำพูบางกระสอบผนวกและผนึกคุณค่าของบางกระเจ้าด้วยการป้องกันไม่ให้พื้นที่สีเขียวที่เป็นปอดเมืองแห่งนี้ต้องถูกฆ่าเพราะเรื่องของมูลค่าราคาค่ะเท่าที่จำได้นะครับผมโตที่บางกระเจ้าคุณสุกิจก่อตั้งกลุ่มลำพูบางกระสอบเพื่อลุกและรุกในการอนุรักษ์ธรรมชาติของบางกระเจ้ารวมถึงทวงหิ่งห้อยคืนถิ่นมานานกว่า10 ปีแล้วค่ะป่าจากนะครับมันเกี่ยวพันกับความหลากหลายทางชีวภาพมากมายไอ้ป่าจากเนี้ยนับวันเนี้ยมันค่อยๆถูกทำลายลงไปคนไม่ได้เห็นคุณค่าหน่วยงานภาครัฐยังไม่เห็นความสำคัญของความหลากหลายทางชีวภาพริมคลองผมเป็นคนอนุรักษ์หิ่งห้อยนะผมก็มองว่าการทำลายป่าจากเท่ากับเป็นการทำลายแหล่งอาหารของหนอนหิ่งห้อยเพราะว่าหอยเจดีที่มันเกาะอยู่กับต้นจากริมคลองเนี้ยมันเป็นอาหารของหนอนหิ่งห้อยเรียกได้ว่าเกิน 70% ในบางกระเจ้าเนี้ยแนวริมคลองเนี้ยถูกทำลายไปแล้วเท่ากับว่าหนอนหิ่งห้อยก็มีอาหารน้อยลงเพราะฉะนั้นพอหนอนหิ่งห้อยมีอาหารน้อยลงอัตราการที่จะมีหิ่งห้อยซึ่งควรจะมีมากกว่านี้ก็ลดน้อยลงไปด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ณเวลานี้คือเราอยากให้ชาวบ้านและผู้คนในบางกระเจ้าเนี่ยตระหนักว่าต้นจากเนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่าแค่เอาลูกมากินคือเราอยากเห็นคนใช้ประโยชน์จากต้นจากและเห็นมันมีคุณค่าเราจึงเริ่มทำน้ำตาลจาก ก็คือไอ้นี่คือดอกจากเขาเรียกดอกจากก็คือเกสรจากที่จะมาผสมให้มันเจริญเติบโตค่ะค่ะคำว่าหอมดอกจากเนี่ยหอมดอกจากเหรอเดี๋ยวนะขอพิสูจน์ดอกจากไม่กลิ่นหอมจริงๆด้วยแล้วใครต้นจากเป็นพืชพื้นถิ่นของคุ้งน้ำบางกระเจ้านะคะน้ำหวานทุกหยาดจากต้นจากจึงไม่ใช่ให้แค่ความหวานเท่านั้นแต่ว่าเป็นการยืดอายุป่าจากไปพร้อมๆกับคนที่นี่ด้วย
แต่เช้าค่ะพี่ระจะต้องเดินเลือกทลายจากที่มีลูกโตเต็มสมบูรณ์ใช้ไม้ตีที่คอก้านนะคะเป็นการกระตุ้นน้ำตาลวันละ100 ครั้งทำวันเว้นวันทั้งหมด20 วันถึงจะเริ่มปาดจากได้พอได้ที่นะคะก็ปาดลงฉับให้ขาดเพื่อเป็นการตัดท่อลำเลียงอาหารมาให้ลูกจากค่ะถ้ามีน้ำซึมๆแปลว่าน้ำหวานนั้นเกือบพร้อมแต่ถ้ายังไม่พร้อมนะคะให้เอาโคลนพอกปิดเอาไว้ก่อนส่วนที่พร้อมแล้วจะมีน้ำหวานไหลออกมาเลยที่สำคัญค่ะก่อนจะรองน้ำจากนะคะต้องใส่ไม้เคี่ยมลงในกระบอกก่อนด้วยเป็นการกันบูดแต่ถ้าใส่มากเกินไปก็จะขมได้ค่ะหลังจากที่เราเก็บน้ำตาลจากมาได้นะคะเราก็จะเอามาต้มวิธีการก็คือเราตั้งไฟนะคะแล้วกรองก่อนที่จะลงหม้อแล้วเราก็ตั้งไฟสัก15 นาทีแล้วพอสัก15 นาทีผ่านไปเนี่ยเราชิมดูรสมันมีรสหวานอย่างที่เราต้องการเนี่ยค่ะเราสามารถหยุดตรงนั้นไว้ก่อนได้เพื่อเอามาทำเป็นน้ำตาลสดโอ้ย จะกินอะไรต้องดมก่อนนะคะน้ำตาลจากสดนี่มันแบบหอมมากแล้วมีรสชาติแบบขิงนิดนึงนะคะแล้วก็มีกลิ่นมีความเป็นขิงนิดนึงคือสดชื่นนี่คือน้ำตาลจากสดที่เรารับมาจากพี่ระแล้วไปต้ม15 นาทีแล้วเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีแบคทีเรียไม่มีเชื้อโรคกลายเป็นน้ำตาลจากสดแต่จะไปน้ำตาลจากสดให้สุดเนี่ยจะต้องเอาน้ำตาลจากสดอันนี้ไปเคี่ยวจนกระทั่งกลายเป็นน้ำตาลจากเคี่ยวข้นเพื่อไปทำอาหารและเก็บเอาไว้ให้ได้นานมากกว่านี้ค่ะต้นจากเนี่ยมันมีแป้งซึ่งน้ำตาลของเขาเนี่ยมันเป็นเนื้อแป้งที่จะไปสร้างเป็นลูกอ่อนต้มยังไงเนี่ยน้ำตาลที่เราได้มาเนี่ยนะคะมันก็จะมีสีคล้ายๆสีนมเราก็สามารถที่จะเอามาต้มต่อเคี่ยวจนกระทั่งเราได้เป็นน้ำตาลเข้มข้นในเรื่องของโภชนาการด้วยบริดของน้ำตาลที่เราทำอยู่เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ70 ถึง 75ซึ่งอันนี้เป็นความหวานซึ่งไม่มีผลต่อคนที่เป็นโรคเบาหวานอย่างน้ำตาลเนี่ยค่ะถ้าสมมติเราทำในลักษณะของเป็นน้ำตาลเข้มข้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะได้จากเขาเลยก็คือเราสามารถเอามาชงกาแฟได้เห็นไหมช้อนคาราเมลช้อนเหมือนหลุดเข้าไปในโรงงานทำขนมอะพี่มันแบบหอมหวานอบอวลมากคือแบบหอมลึกๆหอมเยิ้มๆเลยอะค่ะก่อนจะกินอะไรทุกครั้งจะต้องดมก่อนพระเจ้าเอ้ยพี่ปูคะมันมีความหวานและมันมีความออกเค็มๆนิดนึงใช่แล้วมันเป็นความหวานเหมือนกับเป็นขนมท็อฟฟี่ที่อยู่ในกระดาษห่อว่าวกระดาษว่าวที่เป็นสีๆอะค่ะแบบเป็นท็อฟฟี่กวนสมัยก่อนมันหวานแบบนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันมีคือมันหอมมากค่ะเมนูวันนี้เราทำกุ้งหวานน้ำตาลจากกันดีกว่าค่ะหลังจากใส่กุ้งเสร็จเราก็จะโรยเกลือนิดหน่อยคือความหวานไม่ใช่ว่าหวานก็คือหวานเนาะแต่นี้มันเป็นแบบหวานแล้วก็หอมแล้วมันก็มีความไม่ไหม้นิดนึงใช่นี่คือความพิเศษเนาะใช่ใช่
เราจะอนุรักษ์หิ่งห้อยทำไมวนไปถึงเรื่องน้ำตาลจากมันไกลเกินไปไหมเราบอกไม่ไกล คนบางกระเจ้าต้องเห็นคุณค่าของสิ่งนี้ก่อน จึงจะเกิดการรักแล้วก็ปกป้อง การที่เราเริ่มต้นทำน้ำตาลเคี่ยวข้นจากต้นจาก มันก็เป็นการช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของบางกระเจ้าไปด้วย ในชีวิตผมไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า กับความฝันที่อยากเห็นบางกระเจ้าเป็นเกาะหิ่งห้อย จากปรุงเป็นอาหารคาวนะคะ มาถึงแลบเชฟเคนจิกลายเป็นของหวานค่ะ เครื่องปรุงมีไข่ ครีม และน้ำตาลจากของบางกระเจ้า เชฟจะทำเป็นไอศครีมน้ำตาลจากคาราเมลค่ะ So this ice cream also I didn't put so much syrup. Mhm. เครื่องปั่นไอศครีมจิ๋วเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเป็นของเล่นเด็กญี่ปุ่น แต่ว่าใช้ทำไอศครีมได้จริงๆ ปั่นไปค่ะ ปั่นจนเนื้อเหนียวกอดกันแน่น เสร็จแล้วเอาไปแช่ช่องแข็งให้เซ็ตตัว And for topping, I made a caramel. Caramel is less sweeter because it get burned, so taste bitter. So bitterness can save the taste of the sweetness. Then bitter taste go away with orange peel. Not challenging, just like a jam session. I didn't make a recipe. อดใจไม่ไหวอะอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง ว้าว delicious Yeah, and the flavor of orange peel make the less balance sweet. yeah this is like walk into the Zen garden